วัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยังไง สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันครับ คิงบิน ไปดูเครื่องบินใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ มาดูใกล้ โอเค งั้นเราไปกันเลยครับ ไปดูกัน